วันนี้เราก็จะมาร้านบารมีหอยที่จังหวัดระยองเปิดคลิปมาก็เป็นข้าวหน้ากุ้งแกะมันเยิ้มๆส่วนอันนี้จะเป็นข้าวปูแกะดูเนื้อปูก้อนดูไข่ปูสิครับเดี๋ยวเรามาลองข้าวกุ้งแกะก่อนเลยจัดไป2 คำสั้นๆอร่อยโอ้โหแล้วดูมันกุ้งสายเลิฟกุ้งจะพลาดได้ยังไงโอ้โหแล้วดูคำนี้ใส่มาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้โหไม่รู้จะสรรหาคำพูดอะไรแสงแทบจะออกจากปากอยู่แล้วส่วนอันนี้จะเป็นเมนูหมึกน้ำดำฉ่ำๆเลยน่ากินมากส่วนอันนี้จะเป็นเมนูหอยจ้อเขาก็เนื้อปูเหมือนกันนะไม่ธรรมดาใครผ่านมาแถวระยองมาลองกันได้นะ